สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะป๊อปอายก็จะมาทําสีทรงผมง่ายๆนะคะไปเล่นน้ําสงกรานต์กันนะคะเป็นทรงที่ง่ายมากจริงๆเชื่อว่าสาวๆทุกคนเนี่ยทําได้แน่นอนนะคะไม่ว่าเราจะเปียกขนาดไหนนะคะผมของเราก็ยังคงสวยยังเป๊ะอยู่นะคะจะมีทรงอะไรบ้างนั้นป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะไปเลยเรามาเริ่มทําผมกันเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการทําผมเนี่ยก็จะมีหวีนะคะจะเป็นหวีแบบไหนก็ได้เนาะหรือบางคนอาจจะไม่ใช่หวีก็ได้นะคะอยากได้ทรงแบบยุ่งๆก็ไม่ต้องใช้หวีก็ได้นี่ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะได้แบบยุ่งๆหรือเนี๊ยบๆหน่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะเป็นสิ่งที่จําเป็นมากๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าสาวๆทุกบ้านต้องมีแน่นอนนั่นก็คือหนังยางนั่นเองนะคะใครจะเป็นหนังยางสีหรือสีดําก็ได้นะคะแต่สงกรานต์เนี้ยถ้าเป็นสีสันสดใสก็จะดูแบบเราดูสดใสดูน่ารักอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าบ้านแบบใหม่ไม่มีก็เป็นสีดำนะคะก็ไม่เป็นไรแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะแล้วแต่เลยว่าใครจะมีไม่มีก็ได้นั่นก็คือพร็อพนั่นเองนะคะอย่างป๊อปอายเนี่ยอาจจะเอาหมวกมาใส่ก็ได้หรือบางคนอาจจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เนาะแต่สงกรานต์ร้อนๆอย่างนี้เราก็จะใส่หมวกนะคะโอเคเราก็มาเริ่มกันที่ทรงแรกนะคะทรงแรกเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะป๊อปอายก็จะแสกกลางก่อนนะคะสําหรับคนที่ไม่ใช้หวีก็ใช้นิ้วก็ได้เนี่ยบางคนบ้านไม่มีหวีแบบนี้ใช่ไหมหวีแบบปลายแหลมๆแบบนี้ก็ใช้นิ้วในการแสกกลางก็ได้นะคะไม่ยากเนาะเพราะหมายก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบกลางมากนะคะก็จะอารมณ์ประมาณนี้อ่ะแล้วเราก็ถักเปียใครไม่มีหวีก็ใช้หวีถักเปียก็ถักธรรมดาเลยเปียสามง่ายๆนะคะเหมือนเราถักไปเรียนตอนมัธยมอะไรเงี้ยถักเลยเปียสามธรรมดาไม่มีอะไรนะคะขวาทับซ้ายซ้ายทับขวานะคะนี่ก็จะเป็นทรงแบบง่ายมากๆจริงใครจะถักไปจนสุดก็ได้หรือว่าใครจะเหลือปลายไว้ก็ได้นะคะนี่ก็แล้วแต่เลยจากนั้นก็มัดไปเลยบางคนจะไม่แสกกลางก็ได้นะคะจะแสกแบบข้างๆอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนาะจริงๆแล้วทรงนี้ก็จะเป็นทรงหนึ่งก็ได้นะให้เป็นแบบนี้ไปเลยแล้วก็อาจจะหาหมวกอย่างเงี้ยมาใส่อย่างนี้เราก็จะดูแบบเฮ้ยคิ้วคิ้วอะไรแบบนี้นะคะใส่หมวกไปก็ได้แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์เฮ่อย่างนี้ก็ได้นะคะใครจะถักเป็นเปียแบบนี้เลยก็ง่ายๆนะคะแต่อายก็จะเก็บเปียขึ้นไปแบบนี้นี่ม้วนขึ้นมาแบบนี้ให้มันดูแบบคิ้วคิ้วน่ารักมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเอาหนังยางเนี่ยมัดไว้เลยก็จะได้ทรงประมาณแบบนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยป๊อปอายก็จะม้วนแบบเนี้ยนี่ม้วนเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาหนังยางมัดจะออกไปเล่นแบบนี้เลยก็ได้นะคะก็ดูแบบน่ารักดีนะคะหรือว่าจะใส่หมวกเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะเห็นไหมเวลาใส่หมวกไปเนี่ยก็จะได้เอาหมวกเนี่ยบังแสงแดดนะคะแล้วก็บังน้ำได้บ้างนะคะไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้เลยนะคะแบบนี้พิ้วไม่มีปืนฉีดน้ำอ่ะทรงที่2นะคะทรงนี้ก็ยังง่ายมากๆเหมือนเดิมนะคะแค่เรามีหนังยางให้เยอะๆก็พอนะคะและยิ่งเป็นหนังยางที่แบบสีสันสดใสนะคะใครมีนี่หยิบออกมาใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าทรงนี้จะดูแบบน่ารักดูแบบคิ้วๆมากๆเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็แสกกลางสองข้างเหมือนเดิมเหมือนทรงเมื่อกี้เลยนะคะแสกกลางไปเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็แบ่งผมมาช่อแรกนะคะจากนั้นนะคะเราก็เอาหนังยางเนี่ยรัดไว้เลยถ้าใครมีสีก็จัดไปเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็แบ่งผมมาช่อที่2นะคะอาจจะไม่ต้องแบ่งให้เป๊ะมากไม่ต้องเนี๊ยบอะไรขนาดนั้นเนาะไม่ต้องเนี๊ยบอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็เอาหนังยางมัดต่อนะคะมัดเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็เก็บผมมาอีกแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มัดข้อต่อไปนะคะเราก็มัดต่อเลยอีกข้อหนึ่งจากนั้นเนี่ยเราก็ทำผมให้มันแบบดูพองๆหน่อยโดยการดึงผมนะคะค่อยๆดึงทำให้มันดูแบบพองๆออกมา
ะได้แบบนี้เลยนะคะแล้วคนที่ผมยาวๆก็จะได้ข้อแบบเยอะแล้วก็จะดูแบบสวยน่ารักนะคะเราก็ทำอีกข้างนึงเหมือนเดิมเลยนะคะมัดให้มันเท่ากับข้างนี้นะคะก็จะได้ทรงที่2แบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นทรงผมที่ดูแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะผมนะผมน่ารักนะคะถ้าใครที่ผมยาวๆก็จะยิ่งดูแบบเฮ้ยมันสวยมันจะมีหลายข้อหลายข้อนึกออกไหมมันก็จะดูสวยนะคะแล้วก็ใครจะใช้หนังยางสีสันสดใสอย่างที่บอกก็ได้นะคะจะได้ดูแบบคิ้วเข้าไปอีกนะคะนี่ก็เป็นทรงที่2ง่ายๆแบบนี้นะคะเชื่อว่าใครที่ทำผมไม่เป็นก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าง่ายมากๆจริงๆค่ะถ้าถึงทรงที่3นะคะทรงนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนหูมิกกี้เมาส์หูมินนี่อะไรแบบนี้นะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องแทรกกลางก่อนเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมัดผมไว้ข้างนึงก่อนนะคะเก็บไปก่อนข้างนึงนะคะเพราะว่าเราจะทำอีกข้างนึงก่อนนะคะแล้วก็มัดผมขึ้นมาเลยนะคะแบบนี้ใครจะใช้หวีก็ได้หรือจะไม่ใช้ก็ได้เหมือนเดิมเราก็มัดผมรวบขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครอยากให้ดังโง่เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าหน่อยแล้วก็ปัดออกมาข้างหน้านะคะแต่ถ้าสมมติใครอยากให้มันอยู่แบบข้างหลังหน่อยเราก็มัดไว้ข้างหลังเนาะเราก็จะใช้หนังยางนะคะมัดไว้จริงๆทำผมทรงนี้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ได้นะเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะเราก็ม้วนผมม้วนไปแบบนี้จริงๆคนที่ทำผมไม่เป็นก็สามารถทำได้เนี่ยเรามัดขึ้นมาจากนั้นเราก็ม้วนผมให้เป็นเกลียวๆแบบนี้เห็นไหมจากนั้นเราก็บิดเลยบิดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็บิดเลยแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครไม่อยากให้มันสูงแบบนี้นะคะเราก็จับมันเข้าไปในหนังยางด้วยเราก็มัดไปแน่นๆเลยนะคะก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะนั้นนะคะเราก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกันเลยนะคะมัดรวบมาก่อนนะคะอันนี้เราใช้หนังยางมัดไปหลายๆเส้นเลยนะเผื่อหนังยางมันขาดอะไรแบบนี้เนาะพอเรามัดได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็เอาหนังยางเนี่ยมัดครอบเพิ่มไปอีกรอบนึงนะคะมันจะได้แบบแน่นๆนะคะถ้าสมมติว่าใครไม่อยากให้มันอยู่สูงอย่างนี้นะเราก็มัดไม่ต้องสูงมากแล้วก็มัดลงมาต่ำๆก็ได้นะคะเป็นอีกทรงนึงที่คนมัดกันแบบเยอะมากๆเหมือนกันนะคะในวันเล่นน้ำสงกรานต์เนาะเพราะว่ามันทำง่ายแล้วมันก็ดูแบบน่ารักด้วยนะคะนะคะมาถึงทรงที่4กันแล้วนะคะทรงที่4เนี่ยก็เป็นทรงกันตายของทุกคนแน่นอนเลยนะคะก็คือเป็นทรงดังโง่นั่นเองนะคะเอาผมไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะจากทรงที่แล้วเนี่ยที่เราทำมาเป็น2ข้างใช่ไหมเราก็จะมารวมกันไว้เป็นข้างเดียวนะคะก็เป็นทรงกันตายนั่นเองนะคะเวลาประมาณไม่สระผมก็จะทำทรงนี้แหละเนาะก็เป็นทรงง่ายๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าสาวๆทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรเลยเนาะเราก็มัดผมรวบไปเลยนะคะรวบผมไปเลยแบบปกติเนาะเหมือนมัดผมรวบนั่นเองนะคะเราก็เอาหนังยางเนี่ยมามัดรวบไว้ก่อนเลยนะคะก็เหมือนเดิมเลยเหมือนทรงเมื่อกี้นะคะเราก็หมุนผมนะคะหมุนแบบปิดเป็นเกลียวๆนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ม้วนไปเลยม้วนรอบหนังยางเราเนี่ยแบบนี้นะคะเราก็เอาหนังยางมัดเดี๋ยวก็จะได้เป็นทรงแบบงงๆแบบนี้จากนั้นเราก็จัดแต่งทรงค่ะ
ายชอบมัดผมดังโงะที่มันดูแบบไม่เป็นดังโงะที่เหมือนเอาแบบอะไรนะโดนัทมาวางแล้วก็ทำวางลงไปอะไรเงี้ยป้ามายไม่ค่อยชอบให้มันดูเป็นแบบเป็นทรงที่ดูแบบเป็นทางการจริงจังมากเกินไปนะคะก็จะมัดไปเลยตามธรรมชาติให้มันดูแบบเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจออกมาก็เฮ้ยผมสวยแบบนี้อยู่แล้วเลยแบบนี้ค่ะร้อยนะคะสำหรับสีทรงผมง่ายๆนะคะเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้นะคะเชื่อว่าสาวๆทุกคนเนี่ยต้องทำได้กันอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นทรงที่มันง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไม่มีอะไรเยอะแยะเลยคือมีแค่หนังยางอย่างเดียวก็สามารถมัดผมได้แล้วนะคะหรือบางคนอาจจะอยากมีความเนี๊ยบขึ้นมานิดนึงอาจจะใช้หวีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เป็นทรงผมที่ง่ายมากๆอย่างไรเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำไปมัดตามกันดูได้นะคะยังไงปีใหม่ปีนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ยเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะโอเควันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะบ๊ายบาย